ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่สนับสนุนพวกเราหลอนไดอารี่ได้โดยตรงโดยการกดปุ่มซุปเปอร์แตงค์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับณมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเมื่อใกล้ถึงช่วงเวลาการเปิดภาคเรียนเหล่านักศึกษาก็ได้พากันทยอยกลับเข้าหอพักรวมถึงเก่งและบอลสองเพื่อนรักนักศึกษาคณะวิศวะที่เดินทางมาถึงในช่วงบ่ายแก่ๆของวันแต่เมื่อมาถึงเจ้าของหอกลับบอกว่ามีห้องว่างเหลือเพียงห้องเดียวเท่านั้นส่วนอีกห้องได้ปล่อยให้คนอื่นเช่าไปแล้วทำให้ตอนนี้เหลือแค่เก่งที่ยังไม่มีหออยู่เพราะบอลนั้นจะอยู่กับแฟนของเขามึงจะเอายังไงวะแถวนี้ห้องคงเต็มหมดแล้วกูว่าจะลองไปหาแถวหลังมอดูน่าจะยังมีว่างอยู่นะมึงแน่ใจนะว่าจะไปอยู่หลังมอนะตอนนี้กูต้องรีบหาหออยู่ให้ได้ก่อนกูไม่อยากนอนเบียดมึงกับแฟนมึงหรอกนะไอ้บอลเก่งพูดตัดบทก่อนจะเดินกลับมาที่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองแล้วขี่เข้าไปในมหาวิทยาลัยเพื่อทะลุออกทางประตูหลังซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนักด้วยความที่ด้านหลังนี้ไม่ได้มีหอพักมากเหมือนด้านหน้าทำให้ไม่มีคนพลุกพล่านมากนักพื้นที่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ป่าเสียมากกว่าเก่งจอดรถที่หอแห่งหนึ่งเพื่อถามหาห้องว่างแต่ก็ต้องพบกับความผิดหวังเขาขี่รถต่อไปเรื่อยๆผ่านถนนลูกรังของหมู่บ้านและจอดถามทุกหอพักที่ขี่ผ่านแต่ก็ไม่มีห้องว่างเลยสักทีจนเขาต้องมาจอดแวะพักที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งเพราะตอนนี้เริ่มเย็นมากแล้วเอาอะไรล่ะไอ้หนุ่มผมมาหาหอพักนะว่าแต่แถวนี้ยังมีหอพักไหมครับตาก็พอมีอยู่นะเอ็งลองขี่เข้าไปดูมันมีอยู่2-3 หอนุ่นแหละเมื่อได้ยินดังนั้นเก่งจึงกล่าวขอบคุณก่อนจะขี่รถตรงไปตามทางที่ตาเจ้าของร้านบอกจนเมื่อผ่านมาไกลพอสมควรเขาก็เห็นซอยเล็กๆทางซ้ายมือจึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปดูและพบว่ามันคือซอยตันซึ่งสุดซอยนั้นมีหอพักแห่งหนึ่งตั้งอยู่เมื่อขี่รถเข้ามาเขาก็เห็นว่ารอบๆนี้มีแต่ป่าไม่มีหอพักอื่นหรือบ้านคนอยู่เลยเก่งยืนมองดูสภาพหอ2 ชั้นที่ดูเก่าอย่างช่างใจแต่ด้วยความที่อุตส่าห์มาถึงแล้วจึงตัดสินใจลองเข้าไปถามยายคนหนึ่งที่นั่งเฝ้าอยู่ด้านล่างซึ่งก็เป็นโชคดีที่ยังมีห้องว่างอยู่แถมราคาก็ยังถูกมากอีกด้วยเก่งจึงตกลงที่จะเช่าทันทีเขาได้ห้องหมายเลข201ซึ่งอยู่ชั้น2เมื่อเดินขึ้นบันไดมาก็พบว่าชั้นที่2นี้ทุกห้องถูกใส่กุญแจล็อกไว้ราวกับไม่มีคนอยู่เลยแต่เขาก็ไม่ได้สนใจมากนักแถมยังคิดว่าเป็นเรื่องดีเพราะจะได้ไม่มีเสียงรบกวนด้วยความที่ขนของมาไม่มากนักทำให้จัดทุกอย่างเสร็จภายในไม่ถึงชั่วโมงเก่งจึงรีบออกจากหอเพื่อไปหาอะไรกินตามที่ได้นัดหมายกันไว้กับบอลคืนนั้นเก่งได้มาสังสรรค์กับบอลที่ห้องพร้อมกับตาเพื่อนสนิทอีกคนที่เพิ่งมาถึง3 เพื่อนรักนั่งคุยกันไปตามประสาก่อนที่เก่งจะเหลือบมองนาฬิกาและเห็นว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบตี 2แล้วกูขอกลับก่อนนะเว้ยมันดึกแล้ว
วันนี้มึงนอนกับกูก่อนก็ได้แฟนกูมาพรุ่งนี้เช้านู่นตอนกลางคืนแถวหลังมอน่ากลัวจะตายมึงไปอยู่ได้ไงวะก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่มึงระวังตัวไว้เถอะรุ่นพี่กูเล่าให้ฟังว่าแถวนั้นผีโคตรดุคืนนี้มึงเจอดีแน่อ้าวเฮ้ยไอ้นี่ เสียงหัวเราะชอบใจของตาดังลั่นห้องซึ่งเก่งก็ไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อยและขอตัวกลับปล่อยให้บอลกับตานั่งกินกันอยู่2 คนจนเมื่อมาถึงหอพักสายลมเย็นที่พัดมาเป็นระยะพร้อมเศษใบไม้แห้งที่ปลิวว่อนอยู่ตามพื้นเก่งกวาดสายตาไปรอบๆมองบรรยากาศที่ผิดแปลกไปเขานึกย้อนไปถึงคำพูดของตาก็ขนลุกขึ้นมาดื้อๆแต่ระหว่างนั้นก็มีเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะดังลอดออกมาจากห้องที่อยู่ชั้นหนึ่งทำให้เห็นได้ว่าพวกนักศึกษาได้กลับมากันแล้วทำให้เก่งรู้สึกอุ่นใจขึ้นชายหนุ่มเหลือบสายตามองขึ้นไปบนห้องชั้น2ที่ยังคงปิดไฟมืดเขาสังเกตเห็นแผ่นหลังของใครบางคนกำลังยืนอยู่ที่หน้าห้องของตนเก่งจึงรีบวิ่งขึ้นบันไดไปทันทีแต่เมื่อวิ่งขึ้นมาถึงเขากลับไม่พบใครเลยมีเพียงแสงไฟสลัวจากหลอดนีออนเก่าๆตรงทางเดินที่เปิดส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิดในค่ำคืนนี้ด้วยความสงสัยทำให้เก่งค่อยๆเดินไปส่องดูทีละห้องผ่านหน้าต่างบานเกล็ดที่มีแต่ฝุ่นจับเต็มไปหมดซึ่งทุกห้องก็ยังคงมีแม่กุญแจล็อกไว้เช่นเดิมเมื่อเห็นว่าไม่มีใครเขาจึงคิดว่าตนคงตาฝาดเลยตัดสินใจเดินย้อนกลับไปที่ห้องของตัวเองเก่งที่กำลังนอนอยู่เริ่มรู้สึกตัวเมื่อได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเขาตื่นขึ้นมากลางดึกพรางกวาดสายตามองไปรอบๆห้องที่ปิดไฟมืดสนิทมีเพียงแสงไฟสลัวจากด้านนอกที่ส่องเข้ามาผ่านหน้าต่างและช่องลมเหนือประตูพอให้มองเห็นได้ลางๆใครนะไม่มีเสียงตอบกลับมาเก่งไม่กล้าที่จะลุกไปเปิดประตูเพราะเขาคิดว่าอาจจะเป็นโจรก็ได้เขาจึงค่อยๆชะโงกหน้าไปที่หน้าต่างเพื่อแอบส่องดูว่าเป็นใครเขาถึงกับผงะร้องเสียงหลงด้วยความตกใจเมื่อเห็นใบหน้าที่เขียวฉ่ำส่องกลับมาก่อนที่เงานั้นมันจะเดินมาที่หน้าประตูเสียงทุบประตูที่ดังขึ้นราวกับมีคนพยายามจะเข้ามาทำให้เก่งได้แต่ยืนนิ่งไม่กล้าขยับไปไหนในขณะที่กำลังยืนคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังขึ้นมาเก่งรีบหันไปมองที่หน้าต่างอย่างหวาดระแวงแต่ก็ไม่เห็นอะไรเขาค่อยๆเหลือบตามองขึ้นไปตามเสียงเก่งถึงกับอ้าปากค้างเมื่อเห็นใบหน้าหนึ่งดวงตาปูดโป่งถลนออกจากเบ้า
กำลังส่องเข้ามาผ่านทางช่องลมเหนือประตูเก่งยืนตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูกเมื่อตั้งสติได้เขาจึงรีบวิ่งไปทั่วห้องเก็บข้าวของทุกอย่างใส่กระเป๋าด้วยความกลัวเขาค่อยๆหันไปมองที่ช่องลมอีกครั้งปรากฏว่าไม่เห็นใบหน้านั้นแล้วเก่งเดินไปจับที่ลูกบิดประตูรวบรวมความกล้าทั้งหมดและเปิดประตูออกไปเสียงคุ้นหูที่ดังขึ้นทำให้เก่งชะงักแม้จะหวาดกลัวแต่เขาก็อยากเห็นให้เต็มสองตาว่ามันคืออะไรกันแน่เขาค่อยๆหันกลับไปอย่างช้าๆก่อนจะเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันคือหญิงสาวในชุดนักศึกษาที่ผูกคอห้อยตองแต่งอยู่ตรงลูกกรงหน้าตาดวงตาปูดโปนที่จ้องมองมาทำให้เก่งร้องลั่นวิ่งหนีเตลิดไปอย่างคนเสียสติรุ่งขึ้นตาเจ้าของร้านขายของชำที่มาเปิดร้านแต่เช้าก็เห็นเก่งนั่งแอบอยู่ในร้านคุดคู้กอดเข่าอย่างหวาดผวาใช้เวลาอยู่นานกว่าที่เก่งจะมีสติสามารถเล่าเรื่องทุกอย่างได้เอ็งจะไปอยู่ได้ยังไงหอนั่นมันร้างมานานแล้วจริงเหรอครับถ้าฟังจากที่เอ็งเล่ามันก็มีอยู่หอเดียวนั่นแหละแต่มันร้างมาหลายปีแล้วเก่งที่ได้ยินอย่างนั้นก็นิ่งไปก่อนที่ตาเจ้าของร้านจะเล่าว่าที่หอนั้นมีนักศึกษาสาวคนหนึ่งจับได้ว่าแฟนหนุ่มนอกใจพาหญิงอื่นมาที่ห้องเธอเสียใจมากเลยผูกคอตัวเองติดกับลูกกรงหน้าต่างหลังจากนั้นนักศึกษาคนอื่นๆก็พากันทยอยย้ายออกเพราะทนความเฮี้ยนไม่ไหวส่วนยายคนเฝ้าหอแกลื่นตกบันไดลงมาตายกว่าจะมีคนมาเจอศพก็เน่าอืดหมดแล้วซึ่งหลังจากวันนั้นหอพักก็ถูกทิ้งร้างมาตลอดวันนั้นเก่งได้ขอให้บอดช่วยพาไปเอารถที่ตนจอดทิ้งไว้ซึ่งเมื่อเลี้ยวเข้าซอยมาเก่งก็เห็นว่ามีแต่พงหญ้ารกทึบไม่ได้เป็นอย่างก่อนหน้านี้ที่เขาเห็นเมื่อมาถึงด้านในเขาก็ถึงกับตาค้างเมื่อเห็นหอที่ตัวเองอยู่เมื่อคืนนี้มันเป็นหอร้างจริงๆมีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นปกคลุมเต็มไปหมดเก่งนึกย้อนกลับไปถึงสิ่งที่เห็นทั้งเสียงพูดคุยราวกับว่ามีคนอยู่ที่นั่นทำให้เขาขนลุกขึ้นมาด้วยความกลัวชายหนุ่มรีบวิ่งไปที่รถแล้วขี่ออกมาจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดซึ่งหลังจากวันนั้นเก่งก็ไม่กล้าผ่านมาแถวนี้คนเดียวอีกเลยก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องหอพักผีตายโหงหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ